ความพยายามในการทำความเข้าใจตำแหน่งของเราในจักรวาลนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นความใฝ่ฝันที่มนุษย์มีมาตั้งแต่อารยธรรมโบราณมนุษยชาติคิดค้นแผ่นโลหะที่แกะสลักในยุคสำริดมาจนเป็นกล้องโทรทัศน์ในหอคอยและบ่อลึกจนไปสู่ยานอวกาศที่มีความแม่นยำเหนือจินตนาการติดตามเรื่องราวอันน่าทึ่งของการเดินทางอันยาวไกลของมนุษยชาติในแผนที่จักรวาลของมนุษยชาติกันครับ1. จุดเริ่มต้นแห่งการมองดูดาวในคืนที่ท้องฟ้าปราศจากเมฆเมื่อมนุษย์เงยหน้ามองขึ้นไปบนผืนฟ้ามืดดำที่เต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับนับล้านดวงความอยากรู้อยากเห็นและความพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่อยู่บนฟ้าก็เริ่มต้นขึ้นการทำแผนที่ดวงดาวจึงกลายเป็นหนึ่งในกิจกรรมทางดาราศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติหลักฐานอันเก่าแก่ที่สุดของการทำแผนที่ดวงดาวที่มนุษย์ค้นพบคือเนบราสกายดิสแผ่นโลหะจากยุคสำริดที่ค้นพบในประเทศเยอรมนีเมื่อเพียง20 ปีที่ผ่านมาแต่มีอายุย้อนไปถึงประมาณ 1,800 ถึง 1,600 ปีก่อนคริสตกาลบนแผ่นโลหะสีเขียวอมฟ้านี้มีการฝังทองคำเป็นรูปดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และกลุ่มดาว7 ดวงที่เชื่อว่าเป็นกลุ่มดาวลูกไก่เป็นเครื่องมือที่ใช้ติดตามการเปลี่ยนแปลงของท้องฟ้าในแต่ละฤดูกาลแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของมนุษย์ยุคโบราณที่สามารถสังเกตและบันทึกรูปแบบของท้องฟ้าได้อย่างแม่นยำแผ่นโลหะนี้ถูกค้นพบโดยนักล่าสมบัติที่ใช้เครื่องตรวจจับโลหะอย่างผิดกฎหมายถูกซื้อขายหลายทอดก่อนที่ตำรวจจะสามารถกู้คืนมาได้ในปี 2001 ขณะที่แผนที่ดาวของชาวบาบิโลเนียเมื่อราว 1,200 ปีก่อนคริสตกาลถูกบันทึกลงบนแผ่นดินเหนียวพวกเขาใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการพยากรณ์ทางโหราศาสตร์และติดตามการเคลื่อนที่ของวัตถุท้องฟ้าเช่นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์ต่างๆผ่านกลุ่มดาวจักรราศีแต่หลักฐานแรกสุดของความสนใจต่อท้องฟ้าของมนุษย์อาจย้อนกลับไปถึงภาพเขียนบนผนังถ้ำลาสโกในฝรั่งเศสซึ่งมีอายุระหว่าง 33,000 ถึง 10,000 ปีภาพเหล่านี้อาจสะท้อนถึงกลุ่มดาวลูกไก่และ Summer Triangle เป็นตัวอย่างแรกสุดของความพยายามทำความเข้าใจจักรวาลผ่านศิลปะบนผนังถ้ำ 2. อารยธรรมทั่วโลกกับการทำแผนที่ดวงดาวไม่เพียงแต่ในยุโรปเท่านั้นอารยธรรมอื่นๆทั่วโลกต่างก็มีการทำแผนที่ดวงดาวของตนเองหนึ่งในแผนที่ดาวที่เก่าแก่และสมบูรณ์ที่สุดที่ยังคงอยู่คือแผนที่ดาวตุนหวงจากสมัยราชวงศ์ถังของจีนราวปีค.ศ. 700นี่เป็นแผนที่ดาวสมบูรณ์ชิ้นแรกที่รอดพ้นมาถึงยุคปัจจุบันแผนที่ดาวตุนหวงเป็นส่วนหนึ่งของม้วนกระดาษขนาดใหญ่ครึ่งแรกอธิบายวิธีการทำนายโชคชะตาจากการดูเมฆส่วนที่เหลือแบ่งเป็น12ส่วนตามแบบแผนของจีนโบราณและมีแผนที่ดาวซีกเหนือที่คุ้นเคยสิ่งที่น่าทึ่งคือแผนที่นี้มีการแสดงตำแหน่งของดวงดาวและยังให้เครดิตแก่นักดาราศาสตร์แต่ละคนด้วยดวงดาวต่างๆถูกทำเครื่องหมายด้วยสีที่แตกต่างกันและมีการแสดงถึงประเพณีดาราศาสตร์ทั้ง3ของจีนที่นับย้อนหลังจากช่วงเวลาในอดีตที่จัดทำแผนที่ไปอีกราว 1,000 ปีเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าการทำแผนที่ดวงดาวนั้นเป็นกระบวนการสะสมความรู้ที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นอารยธรรมกรีกก็มีบทบาทสำคัญในการทำแผนที่ดวงดาวเช่นกันโดยฮิปปาคัสนักดาราศาสตร์ชาวกรีกในช่วง 170 ถึง 120 ปีก่อนคริสตกาลได้สร้างแผนที่ดวงดาวที่ระบุพิกัดของดวงดาวกว่า 850 ดวงโดยใช้ระบบพิกัด 2 มิติซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกตำแหน่งของวัตถุท้องฟ้าอย่างแม่นยำงานนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คลอดิอุส ทอเลมีสร้างอัลมาเจสซึ่งกลายเป็นคู่มือดาราศาสตร์สำคัญในยุคต่อมากลุ่มดาวแบบกรีกอย่างเช่นกลุ่มดาวอาร์โกหรืออาร์โกนาวิสอันยิ่งใหญ่ซึ่งถูกระบุในประวัติศาสตร์และตำนานว่าเป็นเรือที่เจสันและอาร์โกนอตแล่นไปมีเรื่องเล่าว่ากลุ่มดาวนี้มาจากประเพณีของชาวเมดิเตอร์เรเนียนหากไปในช่วงเวลาที่เหมาะสมของปีกลุ่มดาวนี้ดูเหมือนจะแล่นไปตามขอบฟ้าของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเมื่อมองไปทางใต้แต่ที่น่าแปลกใจคือเรือนี้กำลังแล่นถอยหลังท้ายเรือไปก่อนแสดงให้เห็นถึงข้อจำกัดในการตีความของนักดาราศาสตร์โบราณ 3. การปฏิวัติการทำแผนที่ดวงดาวแม้ว่าแผนที่กลุ่มดาวจะสวยงามยิ่งใหญ่ถูกสร้างเพื่อคนหมู่มากแต่ขณะเดียวกันบางทีก็ถูกสร้างตามอำเภอใจดังที่เห็นได้จากกลุ่มดาวเฟลิส
หรือแมวซึ่งถูกเสนอในศตวรรษที่ 18 โดยนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสชื่อลาลองผู้รักแมวและไม่พอใจที่มีสิงโต2ตัวและแมวป่าลิงซ์อยู่แล้วบนท้องฟ้าเขาจึงเพิ่มแมวเข้าไปด้วยหนึ่งในการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของการทำแผนที่ดวงดาวเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 16 เมื่อไทโค บราเฮนักดาราศาสตร์ชาวเดนมาร์กได้สร้างรูดอลฟินเทเบิลส์ซึ่งเป็นแผนที่ดวงดาวที่แม่นยำที่สุดในยุคนั้นโดยใช้เครื่องมือใหม่ๆและวิธีการทางคณิตศาสตร์งานนี้ยังช่วยปูทางให้โยฮันเนส เคปเลอร์พัฒนากฎการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ในศตวรรษที่ 18 เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเมื่อการทำแผนที่ดวงดาวเริ่มพัฒนาไปสู่ความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นมุ่งเน้นการวัดมากกว่าการวาดหอดูดาวแรดคลิฟในออกฟอร์ดที่เริ่มสร้างในปี 1773 เป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงนี้มีหอคอยสวยงามซึ่งมีรูปแบบเหมือนหอคอยในเอเธนส์แต่งานจริงๆทั้งหมดทำในอาคารที่อยู่ด้านข้างนักดาราศาสตร์ในสมัยนั้นใช้วิธีที่เรียกว่า Eye and Ear Method พวกเขาจะตั้งกล้องโทรทัศน์ผ่านช่องในอาคารในกล้องส่องตาจะมีลวด2 เส้นเป็นจุดอ้างอิงพวกเขาจะรอให้ท้องฟ้าหมุนจนดาวเคลื่อนผ่านเส้นลวดเส้นหนึ่งและทันทีที่ดาวสัมผัสลวดพวกเขาจะเริ่มนับวินาทีวิ่งไปตามทางเดินแล้วดูผ่านกล้องโทรทัศน์อีกตัวจนกว่าดาวจะข้ามกึ่งกลางพวกเขายังคงต้องนับต่อแล้วรอให้ดาวข้ามเส้นที่2วิธีการนี้ต้องการความแม่นยำและทักษะพิเศษมีบันทึกว่านักดาราศาสตร์บางคนถูกไล่ออกเพราะทำไม่ได้ดีพอการวัดเหล่านี้ทำให้ได้มุมของตำแหน่งดาวบนท้องฟ้าและพวกเขายังสามารถวัดความสูงได้ด้วยทำให้เริ่มเขียนแผนที่ดาวอย่างเหมาะสมแสดงตำแหน่งสัมพันธ์ของดาวเทียบกันมีประโยชน์สำหรับการนำทางและความเข้าใจในดาราศาสตร์ฟิสิกส์ซึ่งเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญในการทำความเข้าใจตำแหน่งของเราในจักรวาล 4. ความท้าทายในการวัดระยะทางของดวงดาวข้อจำกัดของแผนที่ดาวยุคแรกคือเป็นเพียง2มิติเป็นแผนที่ของท้องฟ้ามากกว่าแผนที่ของจักรวาลเรารู้ว่าเราอาศัยอยู่ในโครงสร้าง3มิติวิลเลียม เฮอร์เชลนักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษผู้ค้นพบดาวยูเรนัสได้หาข้อสรุปว่าเราอาศัยอยู่ในกาแล็กซีที่มีรูปร่างคล้ายกับแพนเค้กแต่ตอนนั้นเขาคิดว่าโลกของเราอยู่ตรงกลางสิ่งที่นักดาราศาสตร์ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ถึง 18 พยายามค้นหาคือระยะทางไปยังดวงดาวเพื่อเปลี่ยนมุมมอง2มิติให้เป็นมุมมอง3มิติของจักรวาลโดยวิธีการที่พวกเขาพยายามใช้เรียกว่า parallax ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่สามารถสังเกตได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันลองปิดตาข้างหนึ่งและจัดตำแหน่งนิ้วให้ตรงกับวัตถุที่อยู่ไกลจากนั้นสลับตาเราจะเห็นว่าตำแหน่งของนิ้วเปลี่ยนไปเมื่อเทียบกับฉากหลังซึ่งหากเราวัดมุมที่เปลี่ยนไปก็จะสามารถคำนวณระยะทางได้เมื่อนำมาใช้ในดาราศาสตร์เราใช้หลักการว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ดังนั้นหากเรามองดวงดาวในเดือนมกราคมและมิถุนายนเมื่อโลกเดินทางไปอีกด้านหนึ่งของดวงอาทิตย์ดาวที่อยู่ใกล้ควรเปลี่ยนตำแหน่งเมื่อเทียบกับดาวที่อยู่ไกลกว่าแต่การเห็นปรากฏการณ์นี้พิสูจน์ได้ยากและความจริงที่ว่าเราไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างชัดเจนก็ถูกใช้เป็นข้อโต้แย้งต่อแนวคิดที่ว่าโลกกำลังเคลื่อนที่ 5. การพยายามวัด parallax ครั้งแรกในปี 1669 โรเบิร์ต ฮุกศาสตราจารย์เรขาคณิตได้พยายามแก้ปัญหานี้เขาตัดสินใจว่าต้องใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่โดยเฉพาะกล้องโทรทัศน์ยาว36 ฟุตเพื่อให้สามารถรวมแสงจากดาวที่มืดและวัดตำแหน่งได้อย่างแม่นยำเขาเจาะรูที่หลังคาของวิทยาลัยและโครงสร้างอาคารเพื่อให้สามารถสังเกตการจากชั้นล่างและมองขึ้นไปบนท้องฟ้าดาวที่สว่างที่สุดที่ผ่านเหนือศีรษะคือแกมมาดราโคนิสและเขาพยายามอย่างหนักที่จะวัด parallax ของมันแต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นไม่คงที่และเขาอธิบายว่าด้วยความยากลำบากทั้งหมดนั้นเขาต้องปรับเครื่องมือทุกครั้งที่สังเกตการและบ่อยครั้งทำให้เขาอยากจะมีหอคอยใหญ่หรือบ่อลึกเพื่อติดตั้งทุกอย่างในครั้งเดียวความพยายามของฮุกสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆแฟรมสตีดที่กรีนนิชได้ตัดสินใจสร้างบ่อที่ลึกและติดตั้งกล้องโทรทัศน์ในบ่อโดยหวังจะเห็นดาวเหนือศีรษะแต่ไม่สำเร็จ 6. ความสำเร็จในการวัดและการค้นพบระยะดวงดาวในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 นักดาราศาสตร์เริ่มมองหาดาวที่มีการเคลื่อนไหวเร็วที่สุดบนท้องฟ้าเรียกว่า proper motion หรือเชื่อว่าดาวเหล่านี้น่าจะอยู่ใกล้โลกมากที่สุด
เฟรดริช เบสเซลมุ่งความสนใจไปที่ดาวที่เรียกว่า61จีนีซึ่งเป็นดาวคู่ดาว2ดวงที่โคจรรอบกันเบสเซลวัดพาราแล็กซ์ของดาวนี้สำเร็จเขาคำนวณได้ว่ามีประมาณ360ไมโครอาร์ควินาทีนั่นคือประมาณ1ใน3ของอาร์ควินาทีหรือประมาณ1ในหมื่นของ1องศาเป็นมุมที่เล็กมากๆในระยะเวลา6เดือนที่ดาวนี้เคลื่อนไปมาแต่เขาสามารถวัดได้อย่างสม่ำเสมอส่งผลให้สามารถคำนวณระยะทางไปยังดาวเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 7. ยานไกอาการปฏิวัติการทำแผนที่ดวงดาวในศตวรรษที่ 21 การวัดระยะทางโดยใช้พาราแล็กซ์นี้เองที่ยานอวกาศไกอาได้พัฒนาต่อยอดอย่างก้าวกระโดดโดยยานอวกาศนี้มีกล้องโทรทัศน์2ตัวที่แม่นยำสูงและกล้องถ่ายรูปขนาดมหึมาที่มีความละเอียดเกือบ 1,000 ล้านพิกเซลเมื่อมันเดินทางในวงโคจรสิ่งที่มันทำคือมองหาการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของดาวที่อยู่ใกล้ที่สุด 2,000 ล้านดวงในการเผยแพร่ข้อมูลล่าสุดไกอานั้นสามารถระบุตำแหน่งของดาวกว่า 1,800 ล้านดวงเป็นการสร้างแผนที่จักรวาลที่ละเอียดและแม่นยำที่สุดเท่าที่เคยมีมาแม้ว่าจะมีดาวอยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกราว 100,000 ล้านดวงแต่การสำรวจ 2% นี้ก็เพียงพอที่จะให้ข้อมูลล้ำค่าเกี่ยวกับโครงสร้างและประวัติศาสตร์ของกาแล็กซีของเราในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2025 ไกอาได้เก็บภาพวิทยาศาสตร์ชุดสุดท้ายและโดยความบังเอิญภาพสุดท้ายที่บันทึกไว้คือ61ไซนิดาวคู่ที่เป็นดวงแรกที่มีการวัดพาราแล็กซ์เมื่อ150ปีก่อนเป็นการเก็บภาพสุดท้ายที่งดงามของประวัติศาสตร์การวัดระยะทางของดวงดาว